หลังจากที่เราเข้าใจตรงกันจากเนื้อหาในตอนที่แล้วนะคะว่าโดปามีนกับระบบรางวัลเกี่ยวข้องกับความขี้เกียจของเรายังไงวันนี้ก็ตามสัญญาค่ะเราจะไปกันต่อว่าแล้วเราจะต้องทำยังไงล่ะเราถึงจะดึงโดปามีนของเราให้สูงขึ้นได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสิ่งที่เราจะเพิ่มกันคือโดปามีนที่ค่าพื้นฐานไม่ใช่การดึงยอดโดปามีนที่ขึ้นไปสูงๆเพราะว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกดีใจตื่นเต้นมีความสุขมากๆแบบสุดๆไปเลยในเวลาสั้นๆเนี่ย มันก็จะตามมาด้วยท้องคลื่นโดปามีนที่กดต่ำลงไปแล้วก็จะเป็นเราเนี่ยแหละที่ทุกข์ทรมานหลังจากนั้นเองนะคะแถมมีโอกาสเสี่ยงที่เราจะเสพติดพฤติกรรมเหล่านั้นอีกต่างหากและเช่นเคยเราไม่ได้กำลังจะมาพูดถึง10เทคนิคพิชิตความขี้เกียจถ้าใครไม่เข้าใจว่าเรากำลังคุยอะไรกันอยู่นัดแนะนำว่าไปดูเนื้อหาในตอนที่แล้วก่อนนะคะไม่งั้นคุณจะไม่เข้าใจเลยว่าวันนี้เราคุยอะไรกันเพราะว่าเรากำลังจะมาคุยกันถึงวิธีการสร้างไลฟ์สไตล์ที่ส่งเสริมให้เราขยันขึ้นอย่างยั่งยืนเรากำลังจะทำงานกับคุณสมองของเราโดยตรง วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะประชาสัมพันธ์งานเสวนาด้าน Well-being ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 22-23 ตุลาคมนี้งาน Dragonfly Heal Summit 2024 ที่สยามพารากอนค่ะการรวมตัวครั้งสำคัญของผู้นำทางความคิดชั้นแนวหน้าระดับโลกร่วมสัมผัสประสบการณ์การค้นพบตัวเองในรูปแบบ Immersive Experience และงานเทศกาล Wellness เพื่อพัฒนาผู้นำครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเอเชียค่ะบัตรเข้างาน Dragonfly ซื้อได้ที่ Ticket Melon เดี๋ยวนัดแปะลิงก์ไว้ให้นะคะนัดแบ่งวิธีการปรับสมองของเราให้ขยันขึ้นเอาไว้เป็น3ระยะนั่นคือระยะที่1ปรับพฤติกรรมระยะที่2รักษาพฤติกรรมใหม่ให้ทรงตัวระยะที่3สร้าง Peak Performance แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานัดขอหมายเหตุตัวโตๆนิดนึงนะโดยเฉพาะท่านที่เป็นโรคเบาหวานรักษาจิตเภทอยู่หรือว่าโรคอื่นๆที่ต้องรักษาด้วยฮอร์โมนนะคะเนื่องจากวิธีของเราในวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการปรับระดับฮอร์โมนเนาะดังนั้นมันจะมีผลต่อยาที่คุณหมอใช้รักษาคุณอยู่นะคะดังนั้นใดๆก็ตามที่นักจะพูดในวันนี้นะคุณไปปรึกษาคุณหมอของคุณก่อนว่าคุณสามารถกินได้ไหมหรือทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะสุขภาพของคนเราต่างกันนะคะเราจะต้องรู้ข้อจำกัดของตัวเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูระยะที่1กันเลยค่ะในระยะที่1เนี่ยเราจะปรับพฤติกรรมของตัวเราทั้งหมด3ด้านนั่นก็คือ1ทำกิจกรรมที่เพิ่มระดับโดปามีน2จัดการพฤติกรรมเสพติด3จัดการความรู้สึกตอนที่เราติดอยู่ในท้องคลื่นโดปามีนถ้าพร้อมแล้วก็มาดูด้านแรกกันเลยค่ะนัดจัดมาให้คุณ5วิธีค่ะมาขอเริ่มจากตัวที่เห็นผลชัดที่สุดวิธีที่1ก็คือออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ ย้ำว่ามันต้องเป็นประจำด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณออกกำลังกาย1ครั้งเนี่ยโอเคคุณได้รางวัลในตัวมันเองกลับไปอยู่แล้วล่ะนั่นก็คือคุณจะได้ runners high คุณก็จะรู้สึกเลือดลมสูบฉีดใช่ค่ะเพราะว่าคุณมีการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้นออกซิเจนก็ถูกนำพาไปเลี้ยงสมองแล้วก็ร่างกายได้มากกว่าเดิมนะคะแล้วตอนที่ออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่โดปามีนตัวเดียวที่ถูกปล่อยออกมาแต่ว่ามันมีสารสื่อประสาทตัวอื่นๆถูกปล่อยออกมาด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่น มีความสุข รู้สึกพึงพอใจในตัวเองนะคะอารมณ์ดีไปได้เป็นวันเลยค่ะ นั่นคือแพ็กเกจรางวัลสำหรับคนที่ออกกำลังกาย1ครั้งใช่ไหมอันเนี้ยคือถ้าออก1ครั้งได้ทั้งหมดเนี่ยไปอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณสามารถออกกำลังกายได้เป็นประจำแล้วเนี่ยนะอย่างแรกเลยก็คือปริมาณการผลิตโดปามีนของคุณจะมากขึ้นค่ะมันเหมือนกับการเติมน้ำลงไปในสระว่ายน้ำโดยตรงเลยอะคือปริมาณการผลิตโดปามีนมันเยอะขึ้นค่ะอย่างที่2ก็คือตัวรับโดปามีนนะคะมันจะมีการตอบสนองที่ดีขึ้นมีความเซนซิทีฟมากขึ้นนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าแค่มีเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตเกิดขึ้นคุณก็รู้สึกดีละคุณก็รู้สึกพอใจแล้วนะคะพึงพอใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันมากขึ้น อย่างที่3ก็คือถ้าเกิดคุณสามารถออกกำลังกายเป็นประจำได้เนี่ยการสลายตัวของโดปามีนจะช้าลงแปลว่าโดปามีนที่ถูกผลิตออกมาเนี่ยมันจะคงอยู่ในสมองของเราได้นานขึ้นกว่าเดิมค่ะวิธีเพิ่มค่าโดปามีนพื้นฐานวิธีที่2ก็คือรับแสงแดดในตอนเช้าตรู่ค่ะเช้าแค่ไหนถึงเรียกว่าเช้าตรู่กันนะนั่นก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ในฤดูกาลอะไรค่ะเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นไม่พร้อมกันนะคะแต่ก็ตีคร่าวๆว่าประมาณ5:30ถึง7:30ประมาณนี้แล้วกันค่ะ ในแสงแดดหลังจากพระอาทิตย์ขึ้นได้ไม่นานเนี่ยจะยังมีค่า UV ต่ำนะคะแล้วก็ยังมีแสงสีฟ้าตามธรรมชาติอยู่เจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลนาฬิกาชีวภาพในตัวเราค่ะพอนาฬิกาชีวภาพของเราสมดุลเนี่ยมันก็จะทำให้ฮอร์โมนของเราสมดุลฮอร์โมนสมดุลนี้ก็รวมไปถึงน้องโดปามีนของเราด้วยนะคะดังนั้นเวลาเราตื่นมารับแสงแดดในตอนเช้ามากๆได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกตื่นตัวมีแรงพลังงานดีรู้สึกสดชื่นแล้วก็อารมณ์ดีได้นานด้วยค่ะ แสงแดดในตอนเช้ายังช่วยปรับสมดุลคอร์ติซอลด้วยค่ะปกติเรารู้จักคอร์ติซอลในฐานะฮอร์โมนตัวร้ายเนาะเป็นฮอร์โมนความเครียดแต่
คอร์ติซอลที่ถูกผลิตในตอนเช้าแบบนี้นะคะมันเป็นผลดีกับร่างกายค่ะมันจะทำให้เราตื่นตัวแล้วก็มีพลังงานดีๆไปได้ตลอดวันเลยวิธีที่3ในการเพิ่มค่าโดปามีนพื้นฐานก็คือไม่รับแสงจ้าในช่วงเวลา4ทุ่มถึงตีสี่นะคะตอนที่นัดรู้ข้อนี้เนี่ยนัดถึงกับช็อกเพราะว่านัดเป็นนกฮูกค่ะนัดชอบทำงานตอนกลางคืนต้องจอคอมเนี่ยแสงจ้าเต็มๆนะแต่ว่าแสงสว่างจ้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะจอคอมกับจอมือถือนะคะไฟบ้านของเราเนี่ยหลอดฟลูออเรสเซนต์ทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าเป็นแสงสว่างจ้าเหมือนกันค่ะเวลาลูกตาของเราได้รับแสงจ้าๆแบบเนี้ยเข้ามากระทบในช่วงเวลา4ทุ่มถึงตีสี่มันจะไปรบกวนการพักผ่อนของสมองส่วนที่ชื่อว่าฮาเบนูล่าค่ะพอฮาเบนูล่าถูกกระตุ้นจากแสงสว่างจ้าพวกเนี้ยมันก็จะส่งสารสื่อประสาทตัวหนึ่งชื่อกลูตาเมตไปยัง VTA VTA เนี่ยคือแหล่งผลิตโดปามีนค่ะน้องกลูตาเมตก็จะไปทำหน้าที่ยับยั้งการทำงานของเซลล์ประสาทที่ VTA ทำให้การผลิตโดปามีนลดลงพอเรารับแสงสว่างจ้าแบบเป็นประจำในช่วง4ทุ่มถึงตีสี่เนี่ยฮาเมดูล่าของเราก็ถูกรบกวนใช่ไหมนาฬิกาชีวภาพของเราก็ถูกรบกวนตามแล้วมันก็ทำให้ระบบฮอร์โมนของเราแปรปรวนเราก็ส่งผลทำให้โดปามีนค่าพื้นฐานของเรามันลดระดับลงก็เลยทำให้เราแบบเหนื่อยๆเฉยๆไม่ค่อยอยากทำอะไรไม่มีความกระตือรือร้นไม่มีแรงจูงใจในการทำงานนะคะแล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกพอใจกับชีวิตของตัวเองสักเท่าไหร่ทีนี้คุณก็อาจจะสงสัยว่าคำว่าแสงสว่างจ้าเนี่ยแค่ไหนถึงเรียกว่าจ้าเหรอคะคุณนัทนัดขอตอบด้วยตารางความเข้มแสงที่นัดไปเจอมาค่ะตอนที่นัดดูตารางนี้เนี่ยนัดถึงกับผงะเพราะว่าความเข้มแสงจากแสงธรรมชาติตอนกลางคืนกับแสงสว่างจากสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์เนี่ยมันต่างกันคนละโยชน์เลยค่ะก็ถ้าให้ตอบแบบอุดมคตินะก็คือจะต้องเป็นเด็กอนามัยเข้านอนเร็วๆนะคะ4ทุ่มก็คือปิดไฟนอนเลยก็จะได้ทำให้ฮาเบนูล่าของเราได้พักผ่อนนะคะแต่ก็นัดรู้แหละว่าไม่ใช่ทุกคนจะเข้านอนเร็วๆได้เนาะถ้าเกิดยังไม่นอนก็ใส่แว่นตัดบลูไลท์นะคะหรือว่าปรับแสงในบ้านให้มันสลัวลงกว่านี้ไม่ใช่เปิดไฟสว่างจ้าทั้งบ้านแสงขาวแบบสว่างวาบเลยเหมือนตอนกลางวันนะคะก็ดูแลน้องฮาเบนูล่าของตัวเองด้วยค่ะทุกคนวิธีเพิ่มโดปามีนค่าพื้นฐานวิธีที่4คือกินอาหารที่มีไทโรซีนสูงค่ะกรดอะมิโนสำคัญที่ใช้ในการสังเคราะห์โดปามีนชื่อว่าไทโรซีนนะคะดังนั้นถ้าเกิดเรากินอาหารที่มีไทโรซีนสูงก็จะช่วยเรื่องการผลิตโดปามีนนั่นเองค่ะอาหารที่มีไทโรซีนสูงก็อย่างเช่นกล้วยอะโวคาโดถั่วเหลืองแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะคะได้หมดเลยเต้าหู้เทมเป้นมถั่วเหลืองก็ได้นะคะแล้วก็พวกนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์นมค่ะได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตหรือว่าพวกชีสต่างๆนะคะรวมไปถึงพวกงาถั่วลิสงก็ได้อัลมอนด์ก็ได้แล้วก็เม็ดฟักทองค่ะวิธีที่5จะเป็นเรื่องอาหารเสริมกับโดปามีนค่ะคือมันก็มีสารสื่อประสาทบางตัวเนาะที่มันจะมีผลทำให้โดปามีนลดลงอย่างเช่นเมลาโทนินหรือว่าโปรแลคตินค่ะอย่างเมลาโทนินเนี่ยใครที่นอนไม่หลับต้องรู้จักเมลาโทนินเป็นอย่างดีเพราะว่าน้องเขาช่วยให้เราหลับได้นะคะแต่คุณก็เห็นว่าฤทธิ์ของมันมันขัดแย้งแบบตรงข้ามกับโดปามีนเลยเนาะเมลาโทนินทำให้เราหลับในขณะที่โดปามีนมันทำให้เราลุกไปทำงานดังนั้นถ้าเกิดตอนนี้คุณกินเมลาโทนินอยู่โดปามีนของคุณก็จะลดเป็นอัตโนมัติค่ะส่วนโปรแลคตินเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ร่างกายปล่อยออกมาเพื่อบังคับให้เราได้พักนะคะจะได้ไม่ต้องกลับไปทำกิจกรรมที่เพิ่งทำเสร็จมาหมาดๆอีกคนที่จะพบว่ามีโปรแลคตินสูงมากเลยก็อย่างเช่นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรค่ะเพราะว่าร่างกายเพิ่งสูญเสียพละกำลังมากมายไปในการคลอดลูกนะคะคือเขาอยากให้เราได้พักเพื่อที่ว่าเราจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการให้นมบุตรแล้วก็พักฟื้นตัวเองต่อไปไม่ใช่แบบรีบกลับไปใช้พลังงานเยอะๆในการคลอดลูกซ้ำอีกรอบหนึ่งแบบนั้นเนาะแต่ว่าโปรแลคตินเนี่ยไม่ได้พบได้เฉพาะในคุณแม่ที่เพิ่งคลอดน้องนะคะแต่ว่าพบได้ในทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าปริมาณจะไม่ได้สูงมากขนาดนั้นค่ะคนที่มีโปรแลคตินสูงๆเนี่ยก็จะรู้สึกแบบว่าอยากพักนะคะมันก็เลยส่งผลให้โดปามีนลดลงเป็นอัตโนมัติค่ะก็ถ้าเกิดเราไม่อยากให้โปรแลคตินของเราสูงนะก็กิน B6 กับซิงก์ก็ช่วยลดโปรแลคตินของเราได้แต่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าแต่ละคนมีโรคประจำตัวแล้วก็ข้อจำกัดเรื่องการกินไม่เหมือนกันนะคะเพื่อความปลอดภัยในสุขภาพแล้วก็ชีวิตของคุณว่ากินได้ไม่ได้กินได้มากหรือน้อยแค่ไหนนะคะเช็คกับคุณหมอของเราก่อนค่ะถัดมาดูเรื่องการปรับพฤติกรรมเสพติดค่ะเราแต่ละคนเนี่ยก็มีพฤติกรรมเสพติดต่างกันไปนะบางคนก็ติดเกมบางคนติดโซเชียลมีเดียบางคนติดนิยายใช่ไหมคะติดช้อปปิ้งอะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่ว่าเราจะเสพติดอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ดีกับสุขภาพของเราแล้วก็เปลืองเวลาชีวิตของเราค่ะ
มันมีความแตกต่างอยู่นะระหว่างสิ่งที่เป็นความบันเทิงกับสิ่งที่เราเสพติดมันไปแล้วคือถ้าดูซีรีส์วันละตอน2 ตอนอ่ะอันเนี้ยคือความบันเทิงไงเราดูเพื่อผ่อนคลายตัวเองหลังเลิกงานแต่ถ้าเกิดดูโต้รุ่งถึงเช้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาแบบไม่รู้กี่เดือนแล้วนะคะหยุดตัวเองไม่ได้รู้อีกทีก็แบบเช้าแล้วนะคะอันเนี้ยคือเรียกว่าเสพติดถ้าเราอยากจะลดพฤติกรรมเสพติดแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องตั้งกฎบางอย่างกับตัวเองนะเตรียมมาให้ทั้งหมด4วิธีมาดูวิธีแรกกันเลยค่ะวิธีแรกคือตั้งลิมิตเวลาค่ะนัดใช้แอปชื่อ Stay Free นะคะตัวนี้เนี่ยทั้งดีทั้งเสถียรใช้งานง่ายแล้วก็ฟรีอีกต่างหากค่ะสามารถบล็อกได้ทั้งแอปแล้วก็เว็บไซต์เลยนะคะอย่างเช่นนัดตั้งลิมิตให้ตัวเองเล่น Facebook ได้วันละ10 นาทีพอครบ10 นาทีปุ๊บเนี่ย Facebook ก็จะถูกบล็อกแล้วนัดก็จะเข้า Facebook ผ่านมือถือตัวเองไม่ได้อีกถ้าอยากจะเล่น Facebook ก็ต้องมาเปิดในคอมแบบนี้เป็นต้นหรือถ้าเกิดว่ากับแอปที่นั้นไม่ได้บล็อกนะอย่างเช่น YouTube เนี่ยนั้นไม่ได้บล็อกนั้นนั่งดู YouTube ไปพอครบ30 นาที Stay Free ก็จะขึ้นเตือนมาว่าคุณกำลังรับชม YouTube มาเป็นระยะเวลา30 นาทีแล้วถ้าเกิดเรานั่งดู YouTube ต่อเนื่องไปอีกยังไม่ลุกไปทำอย่างอื่นเนี่ยพอครบ1 ชั่วโมงมันก็จะขึ้นเตือนมาว่าคุณกำลังนั่งดู YouTube ต่อเนื่องมา60 นาทีแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันจะเตือนเราไปเรื่อยๆทำให้เรารู้ว่าเราเสียเวลากับแอปเนี่ยใช้เวลากับแอปเนี่ยไปนานเท่าไหร่หรือถ้าคุณมีแอปหรือว่าเว็บไซต์ไหนที่รู้สึกว่ามันกินเวลากลางวันในช่วงเวลาที่เราทำงานก็จัดการบล็อกเป็นช่วงเวลาก็ได้นะว่าไม่ให้เข้าไปเล่นแอปนี้หรือเว็บนี้ในช่วง8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นดังนั้นถ้าเกิดคุณเลิกงานแล้วคุณก็สามารถเข้าใช้งานแอปนั้นเว็บนั้นได้หลังเลิกงานนั่นเองแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะวิธีที่2กำหนดสถานที่ค่ะถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่นอนดูซีรีส์บนเตียงแล้วก็นอนดูไปเรื่อยๆนะคะเอาใหม่ค่ะเปลี่ยนใหม่ลองกำหนดสถานที่ในการนั่งดูซีรีส์ของตัวเองค่ะมันอาจจะเป็นนั่งที่โต๊ะตัวนี้กับคอมพิวเตอร์หรืออาจจะเป็นการนั่งที่โซฟาแล้วดูผ่านจอทีวีเท่านั้นนะคะหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เสพติดช้อปปิ้งออนไลน์คุณก็อาจจะตั้งกฎกับตัวเองว่าไม่ฉันจะไม่ช็อปผ่านมือถือฉันจะช็อปผ่านหน้าจอคอมเท่านั้นแบบนี้เป็นต้นค่ะวิธีที่3สำหรับคนที่ติดโซเชียลมีเดียนะคะวิธีนี้เนี่ยนัดพบโดยบังเอิญเพราะว่าเปิดช่อง YouTube เนี่ยแหละค่ะวิธีนั้นก็คือให้คุณเปิดบัญชีใหม่ค่ะอย่างตอนที่นัดทำช่อง YouTube เนี่ยนัดก็ต้องเปิดบัญชีใหม่เพื่อสร้างเป็นช่องนี้ขึ้นมาดังนั้นในฟีด YouTube ของนัดที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยอัลกอริทึมมันไม่มีข้อมูลว่าเราอะชอบดูคลิปประมาณไหนดังนั้นมันก็ได้แต่เดาสุ่มส่งคลิปมั่วๆมาให้คนในประเทศคุณสนใจคุณก็น่าจะสนใจเช่นกันซึ่งนัดไม่สนใจเลยค่ะก็เลยทำให้นัดเป็นคนที่ไม่ค่อยเสียเวลากับการดู YouTube สักเท่าไหร่เพราะว่าอัลกอริทึมไม่รู้ข้อมูลว่าเราชอบอะไรสิ่งนี้ก็เป็นจริงเหมือนกันกับ Facebook นะคะเพราะว่านัดก็ทำเพจของตัวเองเหมือนกันแล้วในหน้าฟีดของเพจอะมันไม่มีโพสต์ที่น่าสนใจเพราะว่าอัลกอริทึมไม่รู้ว่าเราชอบอะไรนะคะดังนั้นถ้าใครติดโซเชียลมีเดียมากๆแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วสร้างบัญชีใหม่เลยค่ะคุณจะเจอสิ่งที่น่าสนใจลดน้อยลงจะได้ไม่เสียเวลาของคุณกับโซเชียลมีเดียมากนักค่ะวิธีที่4คือทำงานก่อนเล่นทีหลังอันนี้เป็นการตั้งกฎกับตัวเองค่ะว่าทำงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวเธอจะได้รับรางวัลอย่างเช่นออกกำลังกายก่อนนะ30 นาทีแล้ววันนี้เธอจะได้ดูซีรีส์1 ชั่วโมงเรียนคอร์สออนไลน์ให้จบ2 บทก่อนนะแล้ววันนี้เธอจะได้ดูซีรีส์2 ชั่วโมงหรือเคลียร์งานกองนี้ให้เสร็จให้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยววันหยุดที่จะถึงเนี้ยดูซีรีส์แบบมาราธอนไปเลยแบบนี้เป็นต้นค่ะแต่ถ้าเกิดคุณลองพยายามด้วยตัวเองละแต่มันไม่สามารถจัดการกับพฤติกรรมเสพติดของตัวเองได้จริงๆแล้วก็แนะนำให้หาผู้เชี่ยวชาญนะคะมีคุณหมอแล้วก็นักบำบัดมากมายที่พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณค่ะเวลาที่เราพยายามด้วยตัวเองแล้วแต่มันทำไม่ได้จริงๆเราขอความช่วยเหลือออกไปมันไม่ได้แปลว่าคุณขี้ขลาดแต่มันต้องอาศัยความกล้าหาญอย่างมากที่จะยอมรับความจริงว่าฉันจัดการตัวเองไม่ไหวแล้วจริงๆอะแต่ฉันอยากดีขึ้นนะได้โปรดช่วยฉันด้วยถ้าไม่ไหวขอความช่วยเหลือนะคะการปรับพฤติกรรมด้านที่3นะคะการจัดการกับอารมณ์ของเราตอนที่ตกอยู่ในช่วงท้องคลื่นของโดปามีนค่ะวิธีการหนึ่งที่ทำได้เลยทันทีนะคะก็คือการรอค่ะรออย่างเข้าใจหลังจากที่เราผ่านเหตุการณ์ใหญ่ๆมานะอย่างเช่นแบบมีทริปไปเที่ยวต่างประเทศติดกันหลายวันโหสนุกมากเลยเสร็จแล้วก็กลับมาสู่โลกของความเป็นจริงหรือช่วงโค้งสุดท้ายของการส่งโปรเจกต์ก่อนจะปิดโปรเจกต์โอ้โหมันทำงานแบบทีมีแบบสิ่งที่ต้องทำความเดือดมีจุดนั้นจุดนี้ที่แบบพีคมากๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดแล้วพอส่งงานปุ๊บอารมณ์ก็ตัดฉับแล้วหลังจากนั้นก็คือโล่งว่างรู้สึกโหวงแปลกๆหรืออย่างตัวนัทเองเนี่ยเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆของนัทก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่ครั้งใหญ่ในรอบ50 ปีนะคะมันเป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญแบบที่มันแบบตื่นตระหนกมากๆอะความรู้สึกทั้งหลายเหล่านี้
มันคือความรู้สึกที่เข้มข้นมากๆที่ดึงโดปามีนให้ขึ้นไปสูงมากๆเลยมันก็ไม่แปลกเลยที่พอโดปามีนขึ้นไปสูงขนาดนั้นแล้วมันก็จะเกิดการลดระดับลงมาก็อยู่ที่ว่าการลดระดับนั้นมันจะลงมาที่ระดับพื้นฐานหรือว่ามันจะลงไปต่ำกว่าค่าพื้นฐานแล้วพอโดปามีนลงไปอยู่ที่ท้องคลื่นแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกเฉยๆนิ่งๆเหนื่อยๆรู้สึกแปลกๆรู้สึกไม่ค่อยสบายใจพวกนั้นถ้าคนที่ไม่เข้าใจเขาก็จะมองว่าฉันไม่แอคทีฟเหมือนเมื่อก่อนฉันผิดปกติหรือเปล่านะแล้วก็จะเริ่มไปวิ่งเต้นหาอะไรมาเติมสีสันให้ชีวิตหาอะไรมาปรนเปื้อให้ตัวเองนะคะซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจระบบรางวัลของสมองเราเนี่ยพอโดปามีนขึ้นสูงมันก็จะลดระดับลงต่ำแล้วสุดท้ายก็จะกลับเข้าสู่ค่าโดปามีนพื้นฐานนั่นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นกลไกธรรมชาติเป็นการรักษาสมดุลตามธรรมชาติของร่างกายของเราอยู่แล้วเราสามารถอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดีสนุกสนานมีความสุขหรือช่วงเวลาเหนื่อยเฉยๆรู้สึกไม่ค่อยแอคทีฟเท่าไหร่มันเป็นกลไกของร่างกายที่อยากจะให้เราได้ฟื้นฟูตัวเองนะคะดังนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจระบบรางวัลเราก็จะให้เวลาตัวเองให้เวลาโดปามีนของเราฟื้นฟูกลับคืนมาสู่ค่าพื้นฐานของมันนั่นแหละค่ะไม่ได้จำเป็นจะต้องไปวิ่งเต้นปลนเปลือตัวเองด้วยรางวัลอะไรเลยเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งปลนเปลือตัวเองด้วยรางวัลที่ดึงโดปามีนขึ้นไปสูงๆใหม่เนี่ยแบบนั้นเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเสพติดพฤติกรรมหรือเสพติดสิ่งเหล่านั้นได้ตามมานะคะวิธีที่2เนี่ยสำหรับคนที่รอไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่างานก็ต้องเสร็จผลงานต้องออกได้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้ฉันเหนื่อยมากฉันเฉยมากฉันไม่มีอารมณ์ทำงานเลยทำยังไงดีนะคะวิธีการก็คือให้คุณไปหาอะไรที่มันยากๆที่มันท้าทายความสามารถที่มันต้องอาศัยความพยายามทำสิ่งเหล่านี้ไปก่อนเลยค่ะคืออะไรที่มันท้าทายความสามารถเราเนี่ยนะมันจะทำให้เราตื่นเต้นค่ะและอะไรที่แบบมันมีความยากนิดๆแบบที่แบบเราต้องอาศัยความพยายามในการทำเนี่ยมันจะดึงให้โดปามีนของเราขึ้นสูงพอโดปามีนของเราขึ้นสูงละเราก็พร้อมที่จะไปลงมือทำงานจริงๆของเราสักทีค่ะถ้าต้นตำรับของดรแอนดรูว์ฮิลเบอร์แมนนะคะเขาก็จะบอกว่าให้ไปอาบน้ำเย็นจัดน้ำเย็นจัดในระดับ 7-15 องศาเซลเซียสค่ะซึ่งมันเย็นมากเลยนะคะคือถ้าเราอาบน้ำอุณหภูมิสบายๆหรืออาบน้ำอุ่นมันก็คือสบายตัวใช่ไหมโดปามีนมันก็จะไม่เพิ่มแต่การอาบน้ำเย็นจัดที่มันถึงขั้นรู้สึกทรมานแต่ว่าร่างกายเราก็ยังทนได้อยู่แบบเนี้ยมันจะเป็นการท้าทายตัวเองแล้วมันก็จะทำให้ประสาทตื่นตัวแล้วโดปามีนของเราก็จะพุ่งสูงขึ้นเลยนะคะแต่อันนี้ทำด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่าความสามารถในการทนอุณหภูมิเย็นจัดขนาดนี้ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะอย่างตัวนัทเองนัทไม่ทำแน่ๆเพราะว่านัทไม่ใช่สายฮาร์ดคอร์นะคะแค่ฟังว่าต้องอาบน้ำหนาวๆแบบนั้นเราก็ไม่เอาละส่วนตัวแล้วถ้าเกิดเวลานัทขี้เกียจมากๆเฉื่อยมากๆไม่มีอารมณ์ทำงานแต่ว่าก็ต้องทำงานนะนัทมีอยู่2วิธีที่นัทจะใช้วิธีแรกคือร้องเพลงแรปค่ะไม่ได้เป็นคนแรปเก่งแรปไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็ลิ้นพันตลอดนะคะคือหยิบเนื้อเพลงมาเนี่ยแล้วก็อ่านไปเนี่ยก็ไม่เคยอ่านทันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพราะว่าแรปได้ไม่ได้เรื่องแบบนี้แหละค่ะยากแบบนี้แหละค่ะมันถึงสนุกยิ่งพูดไปลิ้นพันไปก็ยิ่งขำแล้วก็แบบอยากจะเอาชนะอยากจะแรปให้ได้เหมือนศิลปินคนที่ร้องเพลงนี้นะคะแต่มันก็ทำไม่ได้หรอกค่ะแล้วมันก็จะขำออกมาก็ร้องไปค่ะ5เพลง10เพลงพออารมณ์ดีขึ้นมาแล้วเราก็เอาความตื่นเต้นเอาความสนุกตรงนั้นไปทำงานของเราต่อได้ละ กับวิธีที่2ที่นัดทำก็คือรีดผ้าค่ะคุณก็คงจะงงว่ารีดผ้านี้มันช่วยยังไงคือมันต้องใช้ความพยายามไงเพราะว่ารีดผ้ามันไม่ใช่กิจกรรมสนุกนึกออกไหมมันต้องอาศัยความพยายามของเราเพื่อไปยืนรีดผ้าแน่นอนว่าตอนที่เห็นผ้ากองคงไม่สนุกหรอกแต่ตอนที่เห็นผ้ากองนั้นหายไปกลายเป็นผ้าเรียบๆที่แขวนอยู่บนราวเรียงต่อกันเนี่ยมันรู้สึกดีมากมันแบบชุบชูจิตใจว่าแบบฉันอาจจะขี้เกียจทำงานก็จริงนะแต่ว่างานบ้านของฉันมีความคืบหน้าแล้วก็ผ้าที่เรียงต่อกันเป็นแถวเนี่ยมันทำให้รู้สึกดีจริงๆพออารมณ์ดีขึ้นแบบนี้ก็เอาอารมณ์ดีนั้นไปนั่งทำงานต่อค่ะทบทวนด่วนๆอีกครั้งว่าโดปามีนเนี่ยมันมีความสามารถอยู่3อย่างอย่างแรกคือมันทำให้เราอยากได้2มันกระตุ้นให้เราลงมือทำและ3ก็คือมันตอบสนองตอนที่เราได้รับรางวัลนะคะเวลาที่เราเหนื่อยเฉยๆไม่มีอารมณ์ทำงานเนี่ยแล้วเราเลือกที่จะปรนเปรอตัวเองออกไปหาอะไรอร่อยๆกินหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเกมหรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าอ่านการ์ตูนเนี่ยมันเป็นการดึงโดปามีนให้สูงขึ้นโดยการให้รางวัลแบบนี้มันก็เลยเสี่ยงต่อพฤติกรรมเสพติด
แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะทำสิ่งที่มันท้าทายตัวเองทำสิ่งที่มันยากนิดๆทำสิ่งที่เราต้องใช้ความพยายามในการทำอย่างตัวนั้นเองเนี่ยอยากจะเอาชนะอยากร้องเพลงแรปเพลงนั้นให้ได้อยากจะพูดให้ทันอยากจะเอาชนะผ้ากองนั้นอยากทำให้ผ้ายับกองนั้นมันหายไปแบบนี้มันเป็นการใช้ความสามารถของโดปามีนในแบบที่1กับแบบที่2ที่สามารถดึงโดปามีนให้สูงขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องใช้สิ่งกระตุ้นอย่างรางวัลจากภายนอกนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่มันท้าทายเราแต่ละคนสิ่งที่มันยากสำหรับเราแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างเช่นคนที่ทำอาหารไม่เป็นลุกขึ้นมาทำอาหารกินเองแบบนี้คือท้าทายตัวเองเพราะว่ามันต้องอาศัยความพยายามด้วยนะคะดังนั้นลองนึกดูสิคะว่ากิจกรรมอะไรเอ่ยที่คุณรู้สึกว่ามันท้าทายความสามารถของคุณมันยากนิดๆแล้วคุณก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงด้วยนะจดจำกิจกรรมเหล่านี้ไว้ครั้งหน้าเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยๆเฉยๆเบื่อๆไม่อยากทำงานให้กลับมาทำกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ วันนี้เนี่ยมีวิธีการเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าคุณไม่ต้องกดดันตัวเองว่าจะต้องทำทั้งหมดนี้ให้ได้ภายในเดือน2เดือนนะคะไม่ต้องเลยค่ะวางความ perfectionist นั้นลงเลยนะคะค่อยๆทำสะสมไปทีละอย่าง2อย่างค่ะนัดเข้าใจนะสำหรับคนขี้เกียจอะการที่จะให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างที่ปกติเราไม่ทำอะมันเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจว่าระบบรางวัลน่ะมันมีความสำคัญกับชีวิตของเรายังไงคุณเนี่ยจะอยากเพิ่มระดับโดปามีนของตัวคุณเองค่ะ อยากได้ให้มากพอ ถ้าอยากได้จริงๆแล้วก็เดี๋ยวคุณจะลงมือทำเองค่ะ ก็นั่นน่ะมันคือกลไกของโดปามีนเขาเลย ใช้กลไกของโดปามีนมาเพิ่มระดับโดปามีนให้ตัวเองกันนะคะสำหรับในตอนถัดไปเราก็จะมาคุยกันถึงระยะที่2กับระยะที่3ค่ะก็คือหลังจากที่เราปรับพฤติกรรมตัวเองเสร็จแล้วเราจะเมนเทนพฤติกรรมนี้ให้กลายมาเป็นไลฟ์สไตล์อย่างยั่งยืนของตัวเราได้ยังไงรวมไปถึงการสร้าง Peak Performance นั่นเองค่ะขอบคุณทุกท่านที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ